ได้นะ 아니 25붐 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 나 ใช่ 커플 부부들 또 사라졌네. 또 데이트하러 가셨네 또. 아 바로 전화하는 사장님. 여기가 대체적으로 가격이 싼가 봐요. 은근히 사람 많네. 현지 사람. 근데 여기도 외국인이 한 명도 없어. 저기. บูมซื้อให้ขอบคุณค่ะทำซื้อไม่ได้ 여봐. 츠아 โอ้ย 벅츠아 소밍 탐따이어 ไม่ตาย คุณหญิงทำตายเยอะ ปลายังมาตายเลย ใช่เนี่ย 컷นิดหน่อย แต่ว่า เกาหลีไฮโซ 1,000 บาท 1,000 บาท ทางไหนนี่ ไปกินเกาหลีเอาไปกินเกาหลีไปกินจริงจูกินเกาหลี 경험으로 생각해야지 뭐. 원래 어제 미용실을 갔는데 한국 미용실을 갔는데 와 거기 진짜 조금 잘랐거든요. 그냥 투블럭인데 진짜 조금 잘랐는데 와 1,000바트 줬어요. 여자도 1,000바트 남자도 1,000바트. 그래가지고 그거 얘기했더니 태국 사람들이 그 비싼 거야. 그거 어디서 잘랐냐 막 이렇게 얘기하더라고. 근데 한국 스타일로 잘라주는 분이라 한국 사람이 또 잘라주고. 근데 그래도 능파는 비싸죠. เสื้อให้ตัวเล็กเหรอ 140바트 กูจ้า 깎아달라 그랬는데 20바트 깎아달라 그랬는데 안 된대요. กูจ้าเลยไม่เห็น 애기 옷 같은데 여자가 입으려고 하나 보다. ชี้บอกกันดีเลยนะคะ 아 애기 베이비. ใช่เบบีพี่ก้อย 아 애기 옷 사는 거였구나. 여기 นี่เบบีของพี่ก้อย 귀여워. หมายใครก่อน 러 หมายพี่ก้อยไหม 러짱. ก่อนจ้ะหมายพี่ก้อยหมายใครหมายพี่ก้อยหรือหมายพี่โต๊ด 러짱. 만간. เหมือนกันเห็นไหมบอกพี่ก้อยเห็นไหมเจ๊ 다행이네. 엄마 닮았어. 아빠 닮으면 안 돼. 저 누나가 좀 이쁘장하게 생겨가지고 다행히 아들이 엄마를 닮았네요. คุณไปถ่ายรูปกัน 저쪽에 아 여기로 올라가야 된다고 한 것 같은데? 오 옆에가 난간이 없어가지고 여기는 조심해야 될 것 같아. 여기 꼭 잡고. 아 여기 왜 올라가나 했더니 여기가 다 보이네요. 시장이. 아 여기서 한눈에 보이네. 아 그래서 여기 올라왔구나. 야 역시 현지 사람의 가이드가 와 진짜 장난 아니야. 여기 막 앉아서 먹을 수도 있네. 여기도 내려갈 때 조심해야 돼. 꼭 난간을 잡고. 와 이거 거의 놀이기구급인데? 와씨 놀이기구급이야. 이쪽은 여기도 먹는 거 많네요. 아 이쪽은 다 먹는 거네요. 이쪽은 저쪽은 쇼핑이고 이쪽은 다 아한. 야 여기는 다 술집. 이쪽은 술집으로 돼 있고 여기 골목은 이제 먹는 곳이고 그리고 저쪽 첫 번째 두 라인은 또 쇼핑하는 데고 이렇게 나눠놨네요. 이렇게 테이블 놓고 여기서 다 사서 여기 와서 음료수를 먹던가 아니면 음식을 먹고 이렇게 하는 거 같아요. 이렇게 보면 다 시장에서 사와서 여기 앉아서 먹을 수 있는 거예요. 여기 있네. 여기 들어와 있었는데. 르안짜 นมสด 럼솥. 아 르안짜 럼솥 밀크. 아
아 우유. 아 빙수 우유 빙수 얘기하는 거지. 이게 놈이라고 써있는 놈이 우유거든요.ผมกินไม่เป็นไรอันนี้ชอบมาก นี่ไงเราก็นั่งหันหน้าไปทางตลาดกัน 시작됐어. 메뉴 선정의 고통이. งั้นเอาอันนี้ก็ได้ 남자들은 그냥 아무거나, 여자들은 고민해. 스트로베리 맛 키위. เมลอนเมลอน 아 멜론 키위 스트로베리 최고의 조합이. 그냥 이런 거는 แล้วก็ 남자가 고르지 말고 ท็อป 그냥 ปิ้งได้ใช่ไหมคะ 여자한테 맡겨야 됩니다. เดี๋ยวจะไปสั่งเดี๋ยวส่วนหญิงไปสั่งให้ 그냥 뭐 먹을래? 물어봐도 뭐 좋아한다고 얘기하지 말고 그냥 너가 먹고 싶은 거 골라 이렇게 해야 돼요. 어차피 내가 골라도 그거 안 시킬 거기 때문에. 아니 이거 화분 산 거 알고 보니까 신문지가 한국 신문지예요. 한국 신문지야. 여기 한국 신문지. 야. K 페이퍼. 이렇게 K 페이퍼도 진출한다. 저긴 초코 오레오. 여기는 딸기, 키위, 메론. 시럽도 막 있네요. 연유고 이거는 스트로베리 그 시럽이고. โกโก้ 아 이건 코코아 가루. 이건 바닐라 아이스크림. นมข้น 놈컨. 연유를 놈컨이라고 합니다. 이거 เงาะลิ้นจี่แล้วก็ลำไย 람냐이. ไม่ใช่ ลำไยอันนั้นลิ้นจี่อันนี้อันนั้นเงาะอันนี้ลำไยอันนี้ลิ้นจี่ อันนี้ลำไย 람냐이. มีเงาะ 닝 잉어 เงาะเงาะ 잉어 เงาะ เงาะ 어? ไม่มีอีไม่ใช่อีเงาะ 아, 아. เงาะ เงาะ 아. งองู 어. เงาะ 어. อ่า 와우. ถ่ายรูปให้อีกอุ้ย 오케이. เจ๊หนูเลยซื้อของมันทาโกะเป็นไอ้เต้าไปเลยนะมันอันนี้อะไรเป็นตะลุ เมลอน เมลอน อร่อยไม่หวานเออ 낀또? อร่อยเยอะมาก 또? สังทอง 약간 뭐라 그러지? 빙수가 한국이랑 สี 조금 다른 느낌이에요. 우유가 아무래도 좀 ไม่มีสีแดง 달라서 아무래도 우유가 좀 정류되는 그런 게 อั 아무래도 นนี้ไม่ 다르다 ใช่ของกิน 보니까 แล้วเป็นของเล่นฉันละ 다른 것 같아요.
ด ไปดูกัน นั่นแหละน้ำตาล2 อย่างนะ โอ้ยอันนี้ต้องผัดไทยเดี๋ยวทำผัดไทยเอาหรอ ผัดไทยก็มา เอาเลยโคเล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 รู้จักไหม ไม่รู้จ้ะคนเลยคนเลย คนนี้ โคเลโคเล คนเลยอ่ะ ละเอียดยังเจ๊ดูดิเจ๊ดูให้บูมเนี้ละเอียดต้องตัดแล้วบูมชอบละเอียดไหม หมดแล้วแหละ พอแล้วใส่ถั่วฝักยาวใส่มะเขือเทศ ตุ๊ดแล้วก็ พอแล้ว มาแล้ว เจ๊ทำไมไม่หยิบกล้องมาหาบูมดีหน่อย มันไกลไปนะ จริงอ่ะต้อง อ๋อเหรอไม่บูมต้องหยิบกล้องมาหาบูมนี่ไงนี่สอง อ่ะ นี่ ออกแรงค่ะ พอแล้วไม่ต้องทำอย่างมากนะ ทำตะกล้องถ่าย น้ำปลา อันนี้คือน้ำปลา อันนี้เราจะเริ่มทำยำ แล้วนี้อย่าเพิ่งใส่อันนี้ค่ะอันนี้ลงไปอันนี้คือน้ำตาลนะ น้ำตาล น้ำตาลอันนี้แล้วน้ำไทยต้องหวาน เดี๋ยวกล้องดับ แล้วก็ ไม่ แบบ มันไอ้นี่มันรัน มันรันอยู่ อันนี้รู้จักไหม น้ำมะขามเปียก มะขามเปียก อันเนี้ยมันจะเปรี้ยว มันจะทำให้มีความเปรี้ยวหน่อยนึง แล้วก็ใส่บีบมะนาวลงไป ต้องเปรี้ยว แค่ทีเดียวพอแล้วก็ใส่มะเขือเทศ มะเขือเทศ นี่ทำไมวะ ทานเขียงไม่ใช่ ยาวแนวยาว เขียงหน่อยนี่ให้มันขาดก่อนแล้วก็หั่นอย่างนี้ หั่นหนาๆหน่อย นี่ นี่ เขียงหน่อยโอเคพอแล้วใส่เลย ใส่แล้วก็คน พวกคุณออกกล้องกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนที่คุณชิมน้ำก่อนโอ้แต่เย็นดูมึงไม่ต้องกดให้คนคนคน โคเลโคเล บูมชิมน้ำก่อนรสชาติเป็นยังไง ชิม ตักรสชาติขึ้นมาชิมก่อนมาชิมก่อนชิมก่อนว่าชอบรสไหนเอาอีกไหมเอาเปรี้ยวเอาเค็มเอาให้น้ำขึ้นมาชิมอ่ะ ชิมดูเปรี้ยวหวาน โรสใช่ไหม ให้ชิมพอไม่ใช่ไม่ต้องซดนะสำลักนะ แต่ลิ้นอ่ะ ลองตักขึ้นมาคำนึง ชิมซอสนะซอสอันนี้เรากำลังทำซอสส้มตำ มาชิมก่อนคนเริ่มหมดแล้วบอกว่า ชิมได้แล้วมาถึงชิมไหม อย่าทำแบบนี้อ่ะบมทำแบบเขา แต่ลิ้นอ่ะ ชอบ เป แบบ รี้ยว เขา ยังไม่รู้รสชาติใช่หวา เปรี้ยวน ไหม เอาแทมารินใส่อีก น้ำมะขาม ไม่มีเปรี้ยว มันไม่เปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยว เค็มยังเค็ เอา ม แท ยัง มารินเอาแทมารินมาใส่อีก ใส่ไปแล้วคนก่อนคนแบบเมื่อกี้นั่นแหละ ใช่ ใช่ ไห ไห ม ม นี่โคเลโคเลนี่อย่างนี้นี่โอเคชิม ต้องช่วยเขาเค็มได้เลยช่วยคนเลยคนชิมยืนอยู่นู่น ได้ไม่ได้เดี๋ยวคุณ ยัง ยางตายเดี๋ยว นี่เอาแทมารินใส่ ให้ได้ใส่ด้วยกันได้ ใส่ไปมะนาวใส่ไปทั้งซี่เลย ใส่ไปทั้งเปลือกเลย นั่นแหละ ทิ้งเลย ใส่ในนี้ ใส่ในนี้เลย เปรี้ยวจริงเหรอวะ ตำไทยไม่ต้องใส่ถ้าเป็นกับปลาร้าไม่ออกแต่ถ้าตำไทยโคเลโคเลโคเล พอก ลิ่นเปรี้ยวมาแล้วนะ นี่ชิมใหม่ คนกินเปรี้ยว2 คนอยู่ด้วยกัน มาแล้ว
ไม่เท่ากันกับ เอายาง โอเคแล้วทำอย่างนี้ แล้วเอาผักออกแล้วก็คน ไปโชว์ก่อนไปโชว์หน้ากล้องก่อน ไม่ใส่จานเลยเอาจาน เอาจานใหญ่หรือจานสีแดง เยอะเหรอ เก็บหน่อยโอ้ยจานเล็กก็พอเนี่ย จานนี้ใหญ่ที่สุดมาโอเคมาหนูไปดู บอกแล้วรอบนี้ ผมหญิง ก็ อันนี้ใส่จานจะพกความก่อนไหมเนี่ย ไม่ความหรอกมันความ อ๋อ เฮ้ยสีสันได้อยู่ ว้าวบายเชฟบูมเชฟบูม โอ้ยงตำไทยโดยเกาหลี ตับอะไรแบบแค่นั้น ไม่ได้ใส่เยอะมีจัดจงจัดจานด้วยนะว้าว มาดูบูม very ตำส้ม good ตำโหเป็นไงนั่นแหละก้นพกอะอร่อยน้อทำเหมือนเชฟไปไปอะไรร้านทอดเหรอ อ่ะ ร้านทอดเหรอทำแบบเมื่อคืนแล้วหอก็นึกว่ามันยังอยู่อ่ะ เยี่ยม ไม่มีปลาร้าเหรอมีแต่ละไทยเหรอพี่คนไม่ทำปลาร้าให้กินหน่อยดิไม่มีปลาร้าเขายังพูดอยู่ไม่มีปลาร้าเจ้าอ่ะ 소밍 누나가 도와줬어. ว้าพี่เลชิมฝีมือบูม 때ไม่มีปลาร้านะ ใช่ไม่มีปลาร้าอันนี้ส้มตำไทย 아